ครับก่อนอื่นที่จะไปดูเรื่องของการให้ปุ๋ยกล้วยไม้นะครับก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆนะครับพี่วลีนะครับที่เป็นแฟนคลับจากเยอรมันนะครับได้กรุณาให้ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับกล้วยไม้แกตตันตันเลก็เกิดจากการเป็นคู่ผสมนะครับเป็นกล้วยไม้ไฮบริดนะครับระหว่างช้างน้าวกับเอื้องคำขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับสวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชนครับหลายๆท่านครับสอบถามผมมาในเรื่องของปุ๋ยนะครับซึ่งมันก็เป็นปัญหาเยอะครับบางท่านปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ใหม่ๆนี่ก็กังวลไปหมดนะครับสอบถามมาว่าจะใช้ปุ๋ยอะไรดีแล้วก็จะต้องไปฉีดไปพ่นหรือไปรดหรือว่าใช้ปุ๋ยแบบไหนจะซื้อได้ที่ไหนโอ้ปัญหาเหล่านี้เข้ามาเนี่ยสอบถามเข้ามามิตรชนก็ต้องได้แต่บอกว่าเอาเป็นว่าวันนี้ครับมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยวันเดียวให้จบเลยนะครับก็อันแรกนะครับก็คือหลักเกณฑ์ทั่วไปในการที่จะให้ปุ๋ยกล้วยไม้เนี่ยมันก็มีหลักเกณฑ์อยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย4อย่างด้วยกันนะครับก็คือเวลาที่จะต้องให้ปุ๋ยของเราเนี่ยมันเป็นเวลาไหนดีที่สุดนะครับแล้วอันที่สองก็คือระยะเวลาในการที่จะให้ปุ๋ยเนี่ยมันควรจะมีวิธีการระยะเวลาไหนนะครับแล้วก็ห่างกันสักเท่าไหร่นะครับอันที่สามก็คือในเรื่องของสภาพของไอ้กล้วยไม้ที่เราเลี้ยงเนี่ยครับมันพร้อมที่จะได้รับปุ๋ยหรือเปล่านะครับแล้วก็สุดท้ายครับวิธีการให้ปุ๋ยเรียกว่าดูคลิปนี้คลิปเดียวนะครับดูให้จบนะฮะคุณจะเลี้ยงกล้วยไม้ได้อย่างงามแล้วก็สบายใจเอาละครับมาดูเรื่องแรกเลยนะครับที่มันเป็นปัญหาโลกแตกนะครับเวลาที่เหมาะแก่การให้ปุ๋ยครับเรื่องของเวลานะครับเมื่อก่อนนะครับมีการถกเถียงกันมากมายนะครับว่าจะฉีดเวลาไหนดีนะครับต่างคนต่างก็เรียกว่ามีเหตุผลเป็นของตัวเองบางคนก็จะฉีดเวลาเย็นนะบางคนก็มาฉีดว่างในเวลากลางคืนนะบางคนก็ฉีดเวลาเช้านะการที่เป็นแบบนี้นะครับก็เนื่องจากว่าแต่ก่อนเนี่ยยังไม่มีใครอธิบายเหตุผลทางวิชาการได้ชัดเจนนักปลูกเลี้ยงกล้วยไม้เนี่ยก็คิดเอาเองได้แต่สันนิษฐานกันไปต่างๆนานาตามแต่เหตุผลของแต่ละคนก็เป็นที่ถกเถียงกันนะครับไม่รู้จบนะครับเพราะว่าเหตุผลของแต่ละคนเนี่ยก็ถือว่าของฉันเนี่ยถูกต้องที่สุดและดีที่สุดแล้วนะครับเอาเป็นว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆนั้นที่บังคับให้มีการเจริญเติบโตของกล้วยไม้เนี่ยทุกอย่างนะครับย่อมมีความสัมพันธ์เกี่ยวโยงกันเป็นลูกโซ่นะครับเช่นปุ๋ยจะเป็นประโยชน์แก่กล้วยไม้ได้เนี่ยก็ต้องมีแสงแดดนะครับมีอุณหภูมิหรือความชื้นความอบอุ่นที่เรียกว่าพอดีนะครับแล้วไอ้ที่ว่าแสงแดดในระยะที่เป็นประโยชน์แก่กล้วยไม้มากที่สุดเนี่ยก็ได้แก่แสงแดดในตอนเช้าตั้งแต่เวลา10 นาฬิกานะครับถึง11 นาฬิกาต่อจากนั้นถ้าฉีดปุ๋ยหรือให้ปุ๋ยช้าไปกว่านั้นนะครับแสงแดดก็จะแรงกล้าขึ้นแล้วก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับซึ่งก็อาจจะทำอันตรายแก่กล้วยไม้บางอย่างที่ต้องการแสงแดดพอสมควรนะครับฉะนั้นการลดปุ๋ยกล้วยไม้ในเวลาเช้าครับจึงทำให้แสงแดดเนี่ยช่วยสนับสนุนให้ปุ๋ยเป็นประโยชน์แก่กล้วยไม้ได้เต็มที่นะครับคำว่าเวลาเช้าเนี่ยก็หมายความถึง10 ถึง 11 นาฬิกาซึ่งแสงแดดเนี่ยไม่น้อยไปและก็ไม่มากไปดังนั้นการลดน้ำตามปกตินะครับก็ต้องมีความสัมพันธ์กันก็ควรจะลดกล้วยไม้นะครับในเวลาเช้าและก็จะเป็นการสะดวกด้วยเนื่องจากว่าวันใดที่ถึงเวลาให้ปุ๋ยก็เรียกว่าให้ปุ๋ยไปกับให้น้ำพร้อมๆกันไปเลยยกเว้นวันที่มีท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับที่ควรจะงดการให้ปุ๋ยเพราะว่าการให้ปุ๋ยนั้นก็ต้องพึ่งพาแสงแดด
ปุ๋ยก็จะไม่เป็นประโยชน์ใดๆเลยแก่กล้วยไม้ถ้าไม่มีแสงแดดและที่สำคัญไปกว่านั้นถ้าหากว่าเราไปรดในช่วงที่ไม่มีแสงแดดและท้องฟ้ามืดครึ้มหากมีฝนตกโปรยปลายลงมานะครับมันก็จะเป็นผลเสียเป็นการสิ้นเปลืองเพราะว่าน้ำฝนนั้นก็จะชะเอาปุ๋ยทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ดังนั้นในเรื่องของการเรียกว่าจะให้ปุ๋ยเวลาไหนดีเนี่ยก็คงจะต้องสรุปง่ายๆนะครับว่าผู้ที่จะให้ปุ๋ยหรือปฏิบัติในการปลูกเลี้ยงเนี่ยก็ควรจะต้องมีไหวพริบและก็วิจารณญาณเป็นเครื่องประกอบการพิจารณาตัดสินใจนะครับให้ถูกต้องในเรื่องที่2ครับก็คือในเรื่องของระยะการให้ปุ๋ยเรียกว่าปุ๋ยน้ำนะครับย่อมต้องการระยะเวลาในการให้ปุ๋ยสั้นกว่าปุ๋ยผงก็เนื่องจากปุ๋ยน้ำนะครับมีทางละลายสูญหายไปกับน้ำได้อย่างรวดเร็วกว่าส่วนการที่จะกล่าวว่าการให้ปุ๋ยแต่ละครั้งนั้นควรจะเว้นระยะกี่วันต่อครั้งดีก็เป็นอะไรที่ยากลำบากอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับชนิดของปุ๋ยที่เราให้ไปในแต่ละครั้งนั้นมันเป็นปุ๋ยแบบไหนยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าปุ๋ยชนิดที่เราให้เนี่ยมีความแรงมากหรือมีความเข้มข้นสูงเนี่ยก็ควรจะเว้นระยะห่างเวลานานหน่อยนะครับแต่ถ้าปุ๋ยที่เราให้เจือจางหรือว่าอ่อนนะครับก็สามารถให้บ่อยๆได้ถ้าเครื่องปลูกนะครับมีคุณภาพดีดูดปุ๋ยได้ดีนะครับการให้ปุ๋ยก็ไม่จำเป็นต้องให้บ่อยนักเพราะถ้าปุ๋ยสะสมอยู่ในเครื่องปลูกมากๆนะในแต่ละครั้งที่เราให้ไปเนี่ยการที่ถูกน้ำชะล้างไปมีน้อยเนี่ยปุ๋ยก็จะทวีความรุนแรงสะสมอยู่ในเครื่องปลูกมากขึ้นทุกทีในที่สุดแล้วเนี่ยแทนที่มันจะเป็นผลดีบางครั้งมันก็อาจทำให้เป็นอันตรายกับกล้วยไม้แสนรักของเราได้ประการที่3ครับเป็นเรื่องของความเรียกว่าสมบูรณ์ความพร้อมของกล้วยไม้ที่เราเลี้ยงก็คือสภาพของกล้วยไม้นั่นเองกล้วยไม้ที่เราปลูกเลี้ยงเนี่ยจะให้ปุ๋ยได้จะต้องมีสภาพนะครับซึ่งพร้อมที่จะรับปุ๋ยที่จะเป็นประโยชน์ด้วยนะครับก็ที่มิตรชนเคยบอกไปเนี่ยบางท่านนำน้ำจามิตรชนหรืออาหารกล้วยไม้ของมิตรชนไปใช้เนี่ยปรากฏว่าบอกว่าแหมมันไม่ค่อยจะได้ผลเท่าไหร่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยของตัวกล้วยไม้ด้วยนะครับกล้วยไม้ที่เราปลูกเราเลี้ยงเนี่ยถ้าหากว่าเรามีการดูแลดีในระดับหนึ่งรากนะครับเจริญงอกงามดีนะครับมีโคโลฟอนอยู่ปลายรากโคโลฟอนของรากนี่ครับมันก็พร้อมที่จะดูดซับเอาปุ๋ยนะครับเข้าไปใช้ได้รากก็เปรียบเสมือนกับช้อนที่ตักอาหารเข้าปากนั่นแหละครับสรุปง่ายๆก็คือว่ากล้วยไม้เองเนี่ยก็จะต้องมีสภาพซึ่งพร้อมที่จะรับปุ๋ยไปเป็นประโยชน์แก่ตัวลำต้นของกล้วยไม้เองด้วยนะครับเช่นกล้วยไม้ที่อยู่ในระยะที่กำลังจะเจริญเติบโตเนี่ยก็ไม่ใช่กล้วยไม้ที่กำลังพักตัวอยู่นะครับที่กล่าวแบบนี้ก็เพราะว่าในห่วงเวลาหนึ่งของปีเนี่ยครับกล้วยไม้บางชนิดเขาก็จะเรียกว่าหยุดการเจริญเติบโตฉันเรียกว่าคล้ายๆกับหมีจำศีลประมาณนั้นอีกประการหนึ่งกล้วยไม้ที่ยังปลูกใหม่เนี่ยก็ยังไม่พร้อมที่จะรับปุ๋ยก็มีที่ว่ากล้วยไม้ที่ปลูกใหม่เนี่ยเขายังไม่พร้อมที่จะรับปุ๋ยเนี่ยก็เนื่องจากว่าระบบรากเขายังไม่ทำงานเอาละครับมาถึงเรื่องสุดท้ายครับเรื่องที่มีผู้คนสอบถามมิตรชนเยอะเลยเกินก็ในเรื่องของวิธีการให้ปุ๋ยนะครับเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆอย่างนี้ครับโดยทั่วๆไปครับปุ๋ยสำหรับกล้วยไม้เนี่ยก็เป็นปุ๋ยชนิดน้ำจะดีที่สุดนะครับหรือเป็นปุ๋ยที่ใช้ใส่กล้วยไม้ด้วยวิธีการละลายน้ำนะครับเพราะว่าปุ๋ยชนิดนี้ไม่ติดสะสมอยู่ในกระถางกล้วยไม้นานมากมายนักแล้วก็ปุ๋ยเนี่ยเป็นปุ๋ยที่สะอาดนะครับยิ่งถ้าได้เกรดของปุ๋ยคุณภาพดีๆด้วยเนี่ยการละลายของน้ำเนี่ยเรียกว่าละลายได้เกือบ
100%อนุภาคของปุ๋ยเนี่ยที่มันเล็กๆเนี่ยสามารถซึมซับเข้าทางใบได้เลยดังนั้นเนี่ยที่มิตรชนเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือกล้วยไม้เนี่ยเรียกว่าเป็นพืชที่ต้องการความละเอียดอ่อนในการให้ปุ๋ยพอสมควรปุ๋ยเม็ดเนี่ยก็โดยมากที่ใช้กันก็จะเป็นปุ๋ยออสโมโคสนะครับเขาเรียกปุ๋ยเม็ดละลายช้าแต่ในการปฏิบัติในเรื่องของการให้ปุ๋ยจริงๆของสวนต่างๆเนี่ยครับก็จะนิยมนะครับให้ปุ๋ยน้ำมากกว่านะครับเพราะว่าการปฏิบัติในเรื่องของการให้ปุ๋ยเนี่ยมันสะดวกสบายในวันใดที่มีการให้น้ำเนี่ยก็สามารถจะให้ปุ๋ยพ่วงไปได้เลยสำหรับวันนี้นะครับมิตรชนก็เรียกว่ามาพูดคุยเกี่ยวกับการปฏิบัติในเรื่องของการให้ปุ๋ยกล้วยไม้แบบกว้างๆเพียงเท่านี้ก่อนครับสำหรับวันนี้ก็คงจะเป็นที่ตอบโจทย์แก่แฟนๆนะครับที่ตอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการให้ปุ๋ยกล้วยไม้นะครับในระดับหนึ่งนะครับเรียกว่าพูดกว้างๆเล่ากันง่ายๆเห็นแบบนี้นะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่ชอบอกชอบใจครับก็อย่าลืมครับก่อนจากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับพบกันใหม่ EP หน้ามิตรชนจะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวงการกล้วยไม้นะครับมาฝากอีกสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ